เย็บพิงกี้อย่านะเอาดิเอาดิมีอยู่ไหนมีจะท้าเขาไปทำไมเย็บปั๊บน้องหายเลยเอาแล้วเว้ยหัดจะคว้างของแล้วเว้ยวันนี้ขอจบการนำเสนอวิดีโอแมวตีกันเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับทำอะไรเย็บป๊อกแค่นี้นะครับไอ้ป๊อกเป็นอะไรของแกเพียงแค่จานมันเอาเดี๋ยวก็ตีสิขอบอกนี่มันจะตีกันดูนะนั่นเนี่ยเราจะจบได้หรือไม่เนี่ยจะจบได้หรือไม่เนี่ยจะจบได้แล้วนะครับแค่นี้ก่อนนะครับก็จบการนำเสนอวิดีโอแมวตีกันเพียงแค่นี้กันแล้วนะครับเพลงเจ้าป๊อกกี้ปะอย่าโดนมากนะใช่ไหมมีแมวแบบนี้มันปวดหัวแล้วเกินมันมาร้องเมียวเลยขาทางพอจะนะวันเนี้ยอีพิกกี้มันจะดื้อมากเกินไปแล้วนะรู้สึกว่ามันจะดื้อมีจังอยู่ไหนนี่มาจับจานสินี่เราขอจบการนำเสนอวิดีโอเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ